การเป็นทหารรับใช้ชาติเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจหรือการเสียโอกาสในชีวิตไปกันแน่ครับไปเป็นทหารในกองทัพรับใช้ชาติเนี่ยแต่ไม่ต้องการให้เขาพกสมองไปโอ้ยแม่งจี๊ดอะสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับคือเรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพนะครับผมซึ่งเป็นหนังซีรีส์จากใน Netflix นะฮะมันก็ไม่ได้นอกกระแสแล้วนะครับแต่พอดีว่าผมเพิ่งได้ดูมาแล้วก็อยากจะรีวิวหนังเรื่องนี้มากเลยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตรดีมากเลยนะครับผมซึ่งเรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวประเทศเกาหลีที่เขาออกกฎหมายมาว่าผู้ชายเนี่ยเมื่อถึงอายุที่กำหนดแล้วตั้งแต่อายุ18ถึง30เนี่ยจะต้องเข้าประจำกรมกองทหารซึ่งมันเป็นกฎหมายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทุกคนต้องเป็นหมดและระยะเวลาในการประจำการเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก2 ปีนะครับผมซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็เหมือนมีความสามารถพิเศษในการที่จะต่อยมวยและความสูงนี่ก็ถือว่าโอเคมากเขาก็เลยได้สังกัดหน่วย DP ซึ่งเป็นหน่วยที่ล่าทหารหนีทัพนะครับซึ่งทหารแต่ละคนที่หนีออกไปเนี่ยเขาก็มีอดีตความเจ็บปวดความเศร้าความช้ำที่เกิดจากการโดนแกล้งโดนรังแกจากรุ่นพี่ที่เป็นทหารมันก็เลยทำให้เราเห็นถึงปัญหาที่ไม่ใช่แค่ในหน่วยพลทหารเท่านั้นระบบภายในกองทหารเองที่มันเน่าเฟะเละเทะมากๆก็ถือว่าเป็นหนังที่ตีแผ่กองทัพของเกาหลีได้ดีมากๆเลยนะและผมก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ดีนะที่ประเทศเขาเนี่ยสามารถเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ออกมาได้ซึ่งมันก็ต่างจากประเทศไทยนะที่ไม่สามารถพูดอะไรมากได้เลยอ่ะเพราะพูดก็โดนจับแน่นอนว่าดราม่าเนี่ยมาเต็มแน่ๆแต่นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีฉากแอคชั่นการตัดต่อการถ่ายภาพการใส่เสียงที่มันทำได้ดีพอดีมากๆทำให้ดึงอารมณ์คนดูให้สนุกและติดตามได้ตลอดเลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีออกมา6 EP เท่ากับ1ซีซั่นพอดีและแต่ละ EP เนี่ยมันจะมีความยาวประมาณ 40-50 นาทีถ้าใครอยากจะลองดูก่อนสักตอนหรือ2 ตอนเนี่ยก็ลองดูกันได้นะครับผมรู้สึกว่ามันก็จบภายในตอนดีนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันค้างเติ่งสักเท่าไหร่แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมยิงยาวเลยนะ6 ตอนจบรวดในทีเดียวเลยนะครับผมเยี่ยมมากและตอนนี้นะครับผมก็วิเคราะห์ออกมาเป็น5ประเด็นหลักๆสำคัญนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีสปอยเนื้อเรื่องบ้างนะครับผมใครที่คิดจะไปดูเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะฮะก็มาฟังผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันนะครับผมอย่างข้อแรกนะครับเรื่องการซ่อมรุ่นน้องในค่ายทหารผมว่าประเด็นนี้ที่มันน่าสนใจเนี่ยหรือน่าจะเป็นประเด็นหลักๆในเรื่องเลยที่เกี่ยวกับการบูลลี่การกลั่นแกล้งซึ่งในกองทัพเกาหลีเองเนี่ยหรือว่าหนังเรื่องนี้เองเนี่ยเขาก็อยากจะมาตีแผ่ให้เห็นถึงความเน่าเฟะและผมว่าบริบทนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากของไทยสักเท่าไหร่นะที่เรามักจะเห็นข่าวที่พลทหารใหม่เนี่ยเข้าไปฝึกได้ไม่สักเท่าไหร่กระโดนกระทืบไส้แตกตายจมน้ำตายคือเราก็อาจจะเคยเห็นจากคลิปบ้างแต่ที่ไม่เห็นล่ะคือเขาโดนอะไรกันบ้างนะครับผมและไอทหารหรือว่ารุ่นพี่ที่ได้รังแกคนตายไปแล้วนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าได้รับโทษหรือเปล่านะครับมันกลายเป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยปล่อยให้เงียบหายไปพอมันมีประเด็นต่างๆที่มันคล้ายๆกับของคนไทยเนี่ยมันก็รู้สึกว่าสะเทือนใจนะและหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่หนังถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันยังถือว่าซอฟต์มากๆนะคนเขียนเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าของจริงอ่ะมันโหดยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมพอโดนแกล้งมากๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกจากการเป็นทหารแล้วเนี่ยแต่มันมีผลกระทบต่อจิตใจนะครับผมก็ถือว่าน่าสงสารมากๆเลยนะฮะและข้อ2นะครับการไต่เต้าและเลียนายเพื่อตำแหน่งคือเราจะเห็นนะครับว่าในหนังเนี่ยจ่าสิบโทพักบอมกูเนี่ยที่เป็นนายทหารดูแลหน่วย DP เนี่ยเขาจะมีหัวหน้าที่อายุน้อยกว่าแต่ยศสูงกว่าเนี่ยก็คือร้อยเอกอิมจีชอปเนี่ยมาดูแลซึ่งไอ้ร้อยเอกเนี่ยแม่งก็เหมือนทำอะไรไม่เป็นเลยนะไม่รู้จะจัดการยังไงเวลามีปัญหาแต่พอเวลาอยู่กับหัวหน้าที่เหนือกว่าอยู่กับนายพลเนี่ยแม่งก็จะทำเป็นเหมือนแบบเลียจะแบบเห็นด้วยครับดีครับนายแต่พอเวลาทำงานจริงแม่งก็ต้องไปปรึกษากับจ่าสิบโทตลอดซึ่งมันก็น่าทุเรศไงที่คนไม่มีความสามารถแต่มียศสูงกว่าตำแหน่งใหญ่กว่าแต่แม่งทำอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ปรากฏอยู่แค่ในหน่วยงานของราชการเท่านั้นนะครับอย่างบริษัทเอกชนอะไรงี้เนี่ยเราก็จะเจอได้เหมือนกันนะตรงนี้เองของหนังเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังถือว่าเขาก็พยายามใส่มาให้ครบทุกมิติอยู่นะก็ถือว่ายังดีมากเลยนะครับผม
และข้อ3นะครับการเพิกเฉยตัวความรุนแรงของพลทหารและกองทัพเองถึงขนาดว่าเอาหัวเนี่ยกดให้ไปแบบโดนตะปูทิ่มหัวก็มีนะหรือว่าเอาไปแช็กลนกระเจียวหรือว่าบังคับให้พลทหารอีกคนนึงชักว่าวโชว์อะไรเงี้ยโอ้โหคือมันหยามทั้งเกียรติทั้งศักดิ์ศรีแล้วก็เจ็บตัวด้วยซึ่งมันก็ทำให้ใครบางคนเนี่ยก็เป็นโรคประสาทได้เลยนะครับซึ่งไอความรุนแรงนี้เองเนี่ยก็เกิดจากการที่รุ่นพี่เนี่ยกระทำต่อรุ่นน้องซึ่งไอความเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่เนี่ยมันห่างกันแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะใครที่ประจำการก่อนแค่เดือนเดียว2 เดือนเนี่ยแม่งก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วก็โหกันแกล้งรุ่นน้องแบบสารพัดสารเพและคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าพลทหารที่มียศสูงกว่าเนี่ยก็ไม่คิดที่จะมาหยุดยั้งหรือว่าหยุดการกระทำนี้เลยนะก็แค่มองผ่านไปยืนดูมันจะมีอย่างเหตุการณ์ที่พลทหารคนหนึ่งที่มันทนไม่ไหวแล้วฟิลขาดน็อตหลุดต้องการที่จะไปแก้แค้นพลทหารที่เคยรังแกเขามาก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยโดนปลดประจำการไปเป็นพลเรือนเรียบร้อยแล้วไอ้พลทหารสติแตกคนนี้เนี่ยมันก็จะหนีออกจากค่ายเพื่อไปฆ่าไอ้รุ่นพี่คนนี้ที่ขี้แกล้งแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยที่นายพลก็บอกว่าเฮ้ยอย่าทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรามีหน่วย DP อยู่แล้วก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้มันเรียบร้อยสิอย่าให้พวกตำรวจมันมายุ่งอย่าให้นักข่าวมันรู้ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่ซึ่งมันก็คือการต้องการจะรักษาภาพลักษณ์ตัวเองให้กองทัพดูดีอยู่เสมอก็ในเมื่อมึงก็รู้อยู่แล้วมันมีการกระทำความรุนแรงในกองทัพแล้วทำไมมึงไม่ยอมจัดการให้มันไม่มีเรื่องแบบนี้มึงสึกเพิกเฉยไม่ยอมมาแก้ไขในจุดนี้แต่ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องการคอร์รัปชันเงินใต้โต๊ะหรือว่าการยักยอกทรัพย์อะไรบางอย่างเนี่ยเขายังไม่ได้พูดถึงในซีซั่นนี้นะครับผมแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดถึงหรือเปล่าหรือว่าแค่อาจจะเน้นไปเรื่องความรุนแรงของพลทหารหรือว่าเรื่องชนชั้นในกองทัพเท่านั้นเองนะแต่แค่เรื่องนี้เนี่ยมันก็หดหูน่าดูเลยเหมือนกันนะครับผมและอย่างใน EP สุดท้ายเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่ามันกระแทกกระทันใจมากนะฮะก็คือไอ้พลทหารที่คลั่งเนี่ยมันจะไปฆ่าไอ้รุ่นพี่จอมขี้แกล้งนี่แหละไอ้พวกหน่วยของพระเอกเนี่ยที่มีกันแค่2 คนเนี่ยแม่งก็เหมือนจะไปห้ามไว้ว่าแบบเฮ้ยไอ้พลทหารอย่าทำแบบนี้เลยอย่าไปฆ่าเขานายอย่าทำแบบนี้สิเดี๋ยวถ้านายกลับไปกรมเนี่ยเราจะทำให้กรมเนี่ยมันดีขึ้นนะจะไม่มีการแกล้งกันซึ่งไอ้ทหารคลั่งเนี่ยมันก็บอกว่านายเนี่ยก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่นายก็เพิกเฉยนายไม่ยอมทำอะไรเลยแล้วพอเวลาแบบนี้เนี่ยนายจะมาปกป้องมันทั้งที่ตอนกูโดนแกล้งโดนทำร้ายเนี่ยไม่มีใครมาปกป้องเลยซึ่งผมรู้สึกตรงนี้แม่งเจ็บว่ะมึงเห็นไหมไอ้กาต้มน้ำร้อนที่อยู่ในกองเนี่ยมันเป็นกาต้มน้ำร้อนตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วดูสิแค่กาต้มน้ำมึงยังไม่เปลี่ยนเลยแล้วกองทัพมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงโอ้โหแม่งเจ็บดอก2อีกและดอกที่3ที่โคตรเจ็บเลยนะครับก็คือซีนที่พระเอกเนี่ยไปเคารพศพทหารที่โดนแกล้งโดนบูลลี่จนเป็นโรคประสาทและพอมีคนรู้จักของผู้ตายเดินมาเนี่ยก็ถามว่าตอนที่เขาอยู่ที่กองเนี่ยเขานิสัยยังไงบ้างหรือคะเขาเป็นยังไงบ้างคะพระเอกแม่งก็บอกว่าเขาเป็นคนดีมากเลยครับและเขาก็เป็นคนตลกด้วยคนรู้จักผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะทำไมคุณไม่ปกป้องเขาล่ะคะทำไมคุณไม่ช่วยเขาโอ้โหแม่งจี๊ดอะตอนนี้ผมดูแม่งผมก็จี๊ดเหมือนกันนะว่าพระเอกมึงก็เป็นคนมีความสามารถมึงก็คือเป็นทหารหน่วย DP มันก็จะดูแบบดูเหนือกว่าพลทหารธรรมดาทั่วไปนะและมึงก็รู้ถึงความใจดีของพลทหารคนนี้ด้วยแต่มึงไม่ช่วยอะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกันนะว่าไอ้การเพิกเฉยการนิ่งเฉยไม่ช่วยคนอื่นเพราะว่าเราไม่เดือดร้อนเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเนี่ยไปทำร้ายเขาเหมือนกันนะซึ่งจิตสำนึกในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใช้ได้กับแค่เรื่องทหารเรื่องกองทัพแต่เรื่องปกติทั่วไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเอามาคิดต่อเหมือนกันนะและข้อ4นะครับการทิ้งความเป็นมนุษย์อาจจะต้องพูดถึงเรื่องระบบภายในมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเรื่องลำดับชั้นยศซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากในหนังเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยมันจะซ้อมรุ่นน้องเพื่อเอาสนุกเอามันจนถึงขนาดไอ้รุ่นน้องเนี่ยมันก็ถามว่าทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกูมึงทำกับกูแบบนี้ทำไมซึ่งไอ้รุ่นพี่ที่ชอบแกล้งคนอื่นเนี่ยแม่งยังตอบไม่ได้เลยนะแม่งตอบว่าฉันก็นึกว่ามันจะไม่เป็นไรไงล่ะอ้าวแต่การกระทำของมึงเนี่ยมันทำให้ชีวิตของคนคนนึงมันพังไปอ่ะเราจะสังเกตได้ว่าตอนที่พระเอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพใหม่ๆเนี่ยหรือว่าจนถึงปัจจุบันก็ตามเนี่ยเวลา
ที่จะต้องพูดกับนายเนี่ยมันจะพูดเป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์อะและการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยมันแทบจะเหมือนกับไม่สามารถคิดเองได้พอคนสั่งมาก็ต้องทำตามทันทีจนแทบจะไม่เหมือนมีจิตสำนึกของตัวเองไม่มีการไต่ตองของตัวเองตรงจุดนี้เองที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เหมือนแบบทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วเหมือนมึงเป็นกลายเป็นหุ่นยนต์ไอการที่กลายเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นี่แหละที่เหมือนกับกองทัพเขาก็ต้องการนะแค่ตามคำสั่งกูแค่นั้นหรืออย่างตอนท้ายที่พักบอมกูที่เขาเป็นนายทหารผู้ดูแลหน่วย DP เนี่ยเขาเป็นจ่านะแต่เขาไปเถียงกับนายพลนะว่าแบบเฮ้ยเจ้าทหารมาเยอะแยะทำไมจะมาฆ่านายทหารหรอจะมายิงหรอจ่าคนนี้เขาก็พยายามจะช่วยทหารคนอื่นนะแต่นายพลเนี่ยแม่งก็จะสั่งลูกน้องให้ยิงอย่างเดียวไม่เห็นใจความเป็นมนุษยธรรมซึ่งไอ้นายพลคนนี้เนี่ยมันก็พูดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์ที่พลทหารเนี่ยหนีไปแล้วก็ไปฆ่าคนบริสุทธิ์นายอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกเหรอซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็รู้สึกแม่งก็จี๊ดเหมือนกันนะว่าเอ้าเหตุการณ์ที่พลทหารหนีออกมาฆ่าคนบริสุทธิ์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วทำไมมึงยังไม่แก้ไขอีกวะมึงก็ปล่อยให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกแล้วเหรอจ่าเนี่ยมันก็ได้ถามนายพลว่าอย่างคุณน่ะเคยยิงคนหรือเปล่าและนายพลเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้ซึ่งผมก็เดาว่ามันน่าจะไม่เคยยิงคนมาก่อนแต่ไอ้นายพลเนี่ยดันสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปยิงเพื่อนทหารที่ร่วมฝึกมาด้วยกันโดยที่ไอ้นายพลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมือเปื้อนเลือดด้วยซ้ำแค่สั่งอย่างเดียวซึ่งไอ้คนสั่งที่เป็นระดับนายเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พลทหารที่ต้องยิงเพื่อนด้วยกันเองเนี่ยมันจะต้องรู้สึกเศร้าขนาดไหนอะซึ่งตรงนี้มันก็น่าตั้งคำถามมาว่าการที่ให้คนเนี่ยไปเป็นทหารในกองทัพรับใช้ชาติเนี่ยแต่ไม่ต้องการให้เขาพกสมองไปแต่ให้เขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์เพื่อรับใช้นายอย่างเดียวหรอและยิ่งในซีนท้ายของ EP 6นะครับที่พระเอกเนี่ยกำลังเข้าแถวแล้วต้องเตรียมวิ่งทหารคนอื่นเนี่ยแม่งยืนเข้าแถวกันแล้วก็แบบฮึฮะฮึฮะฮึฮะวิ่งกันเป็นแนวเดียวกันส่วนพระเอกเนี่ยมันดันวิ่งไปอีกทางนึงแล้วก็ถอนหมวกทหารออกซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีนัยยะแฝงอยู่นะนั่นก็คือการที่พระเอกเนี่ยมันถอนหมวกของทหารออกแล้วก็เติมเต็มความเป็นคนด้วยการที่วิ่งสวนทางกับทหารคนอื่นซึ่งเราจะสังเกตได้ถึงความมีคุณธรรมแล้วก็ความเป็นมนุษย์ของพระเอกเนี่ยได้ตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับที่มันไปทำภารกิจพลาดจนทำให้ทหารเนี่ยฆ่าตัวตายซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยพระเอกแม่งรู้สึกเสียใจเศร้ามากๆแต่ทหารอีกคนนึงแม่งกลับชิวๆเฮ้ยมันตายไปไม่เป็นไรหรอกนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกพระเอกเนี่ยมันต่างจากคนอื่นนะและข้อ5นะครับน่าจะเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะฮะการเป็นทหารรับใช้ชาติเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจหรือการเสียโอกาสในชีวิตไปกันแน่ครับเราจะเห็นได้ว่าพลทหารที่หนีไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคืออนาคตดีๆทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าเป็นอาจารย์สอนวาดรูปที่ฝีมือเก่งเป็นนักศึกษามหาลัยที่ฉลาดหรือว่าบางคนเนี่ยก็เสียโอกาสที่จะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าตายายที่อายุเยอะแล้วเพราะว่าต้องมาประจำการในกองทหารซึ่งแม้แต่ของไทยเองเนี่ยก็ต้องไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะมีการเรียนรดเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเป็นทหารซึ่งผมก็เดาว่า90-95หรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยไปเรียนรดก็เพื่อไม่อยากจะไปเป็นทหารซะส่วนใหญ่นะครับผมหรือว่ามันก็ยังมีโอกาสลุ้นในการที่จะจับใบดำใบแดงอะไรเงี้ยแต่เอาจริงเราก็จะสังเกตได้ว่ามันน้อยมากเลยนะที่คนมันจะอยากไปเป็นทหารน่ะแล้วช่วงอายุเวลาที่ไปเป็นทหารเนี่ยคือช่วงอายุประมาณ20 ปีอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งคือช่วงเวลาวัยรุ่นช่วงเวลาแห่งการเติบโตแต่บางคนแม่งเหมือนสร้างตัวได้แล้วกูต้องไปเป็นทหาร2 ปีโดยที่แบบไม่มีข้อยกเว้นอะไรเลยแม่งทำให้เสียโอกาสเหมือนกันนะแต่โอเคมันก็อาจจะมีคนที่มันได้โอกาสในการเป็นทหารเหมือนกันมันก็เลยน่าตั้งคำถามนะว่าไอ้กฎหมายที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารทุกคนเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าและนี่ก็คือ5ข้อที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับและต่อจากนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้อินกับหนังมากขึ้นแล้วก็สนุกกับบริบทในหนังมากขึ้นนะครับในเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เริ่มตระหนักแล้วนะครับผมเพราะในปัจจุบันเนี่ยระยะเวลาการประจำการเนี่ยจากเดิม2 ปีเนี่ยเขาก็ลดลงเหลือแค่18 เดือนเท่านั้นนะและนอกจากนี้นะครับผมกองทัพเนี่ยก็ยังมีแผนลดจำนวนทหารเกณฑ์เนี่ยให้เหลือ 500,000 นายภายในปี 2022 นะครับผมจากเดิมที่เคยมีทหารเกณฑ์ในกองทัพเนี่ยมากถึง 618,000 นายนะครับผมซึ่งมันก็แน่ชัดแล้วนะครับว่าการเป็นทหารเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนนะฮะซึ่งบทความตรงนี้นะครับผมเอามาจาก The Standard นะฮะ
และบทความวันนี้นะครับผมก็เอามาจาก Account Twitter ที่มีชื่อว่าคุณ@nukio-z นะครับเขาบอกพระเอกเนี่ยพอเล่นหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็เกือบเป็น PTSD เลยนะครับผมก็คือภาวะป่วยทางจิตใจหลังประสบเหตุรุนแรงนะครับเพราะทำให้นึกถึงเรื่องในอดีตนะฮะซึ่งมันจะมีซีนที่ต้องพูดว่านายทหารอันจุนโฮแต่ดันไปพูดว่านายทหารจองแฮอินนะครับผมก็คือพูดชื่อตัวเองเข้าไปเฉยเลยนะฮะและคุณคิมโบทงนะครับนักแต่งเว็บตูนเรื่องนี้เนี่ยช่วงเกณฑ์อาหารเนี่ยเขาก็ได้ประจำหน่วย DP นะแสดงว่ามันมีอยู่จริงนะครับผมแล้วก็หยิบยกเคสต่างๆนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งนะครับแต่ก็พยายามทำให้เรื่องการบูลลี่เนี่ยซอฟต์ลงด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงปี 2000 เนี่ยมันหนักกว่าช่วงปี 2014 มากนะครับผมก็นี่คือทำให้มันซอฟต์แล้วนะและทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นนะครับผมก็ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่8คะแนนเลยครับรวมๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบนะพูดเล่าถึงเรื่องในกองทัพเนี่ยได้ครบมิติอยู่แต่ผมรู้สึกว่าตัวละครพระเอกเนี่ยมันยังเป็นตัวละครที่น่ารำคาญนิดๆอยู่นะคือผ่านมาต้อง6 EP ตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 6เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยังเป็นตัวละครที่เรายังไม่ค่อยเห็นพัฒนาการของมันสักเท่าไหร่นะและตัวหนังเองเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเล่าด้วยว่าพระเอกเนี่ยมันมีบาดแผลอะไรโอเคเราก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าครอบครัวพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้สงบหรือว่าไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่แม่โดนพ่อทำร้ายร่างกายพ่อเป็นตัวเหี้ยในบ้านแล้วพระเอกเนี่ยก็เคยเห็นแม่โดนทำร้ายแล้วก็ไม่เข้าไปช่วยด้วยซึ่งแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีปมอยู่เหมือนกันแต่ตัวหนังเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คลายเกี่ยวเชือกปมของพระเอกสักเท่าไหร่นะครับพูดถึงแต่ตัวเหตุการณ์ของผู้ต้องหาที่หนีไปซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับผมและนิสัยของเองเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะต้องแยกก่อนนะครับว่าคนมีปมคนมีอดีตกับนิสัยเนี่ยมันคนละเรื่องกันและมันก็ดูเป็นพระเอกเอาจริงคนที่ดูมีมิติมากๆเนี่ยผมว่าคือคู่หูของพระเอกมากกว่านะที่ดูมีเสน่ห์มากกว่าอีกคือผมคิดว่าถ้าไอตัวละครนี้ตายไปเนี่ยโอ้โหแม่งคือจะเป็นอะไรที่เซ็งมากเพราะมันดูดีอะก็คือเป็นรุ่นพี่เป็นคนฉลาดหลายๆอย่างมันดูมีเสน่ห์นะครับผมแต่ตัวพระเอกนี่มันจืดนะแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าเขาทำซีซั่น2แล้วก็เปิดปมของพระเอกมากกว่านี้เปิดเผยนิสัยของพระเอกให้มากกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งเยี่ยมเลยนะครับผมและยิ่งซีนสุดท้ายใน EP 6เนี่ยมิ่งเป็นซีนที่โคตรน่าติดตามก็คือเป็นช็อตที่ทหารที่โดนแกล้งเนี่ยมันถือปืนขึ้นมาแล้วก็กราดยิงรุ่นพี่ในห้องตายเรียบเพราะมันไปเห็นข่าวของพลทหารคนหนึ่งที่มันยิงตัวตายแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้างั้นกูเนี่ยก็ต้องเริ่มทำอะไรบ้างแล้วเริ่มที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วช็อตนี้มันก็คล้ายๆกับ Full Metal Jacket เหมือนกันนะซึ่งมันทำให้น่าติดตามมากว่าไอซีซั่น2เนี่ยไอพลทหารคลั่งคนนี้เนี่ยมันจะทำยังไงต่อไปแล้วเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างตีความได้ยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถกดปุ่มจอยหรือว่ากดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยฮะและคลิปหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสกันลาไปแล้วครับสวัสดีครับ